ยินดีด้วยครับที่คุณเลือกเดินเข้ามาหลังม่านผืนนี้เรื่องราวของความโลภและความตายที่ซ่อนอยู่ใต้เงาของความร่ำรวยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านเสียงหยดน้ำที่ตกลงกระทบสังกะสีหลังคาห้องเช่าแคบๆดังเป็นจังหวะที่น่ารำคาญใจเหลือเกินครับ แต่นั่นยังไม่น่ารำคาญเท่ากับเสียงข้อความในโทรศัพท์ที่ดังแจ้งเตือนยอดค้างชำระบัตรเครดิตที่พุ่งสูงจนเกินกำลังจะจ่ายไหววิชิตชายวัยกลางคนที่มีริ้วรอยแห่งความเหนื่อยล้าฝังลึกบนใบหน้าเขานั่งจ้องตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยบาทในใจของเขามันเหมือนมีพายุที่พัดโหมอยู่ตลอดเวลาความกดดันของการเป็นหัวหน้าครอบครัวความกลัวที่จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนล้มเหลวมันผลักดันให้เขามองหาทางออกที่ง่ายและเร็วที่สุด ในตอนนั้นเองครับที่กริดปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของเขากริดไม่ใช่โจรที่ถือมีดมาจี้ชิงทรัพย์แต่เขามาในคราบของเทวดาผู้หยิบยื่นโอกาสทองกริดในชุดสูทเนื้อดีนาฬิกาข้อมือราคาแพงที่ส่องประกายวับวามภายใต้ไฟสลัวของร้านกาแฟหรูหราเขานั่งไขว่ห้างด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความมั่นใจกลิ่นนั้นหอมราคาแพงโชยมาแตะจมูกของวิชิตมันเป็นกลิ่นของความสำเร็จที่วิชิตโหยหามาทั้งชีวิต กริดเริ่มบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เขาไม่ได้ชวนลงทุนทื่อๆนะครับ แต่เขาเริ่มจากการวิเคราะห์วิกฤตเศรษฐกิจโลก พูดเรื่องการหมุนเวียนของเงินที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ เขาบอกกับวิชิตว่า พี่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้วนะ พี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอทำไมไม่ปล่อยให้เงินมันทำงานแทนเราดูล่ะ ระบบที่ผมทำอยู่มันคือการแลกเปลี่ยนเงินตราที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ควบคุม ความเสี่ยงแทบจะเป็นศูนย์แต่กำไรน่ะเหรอครับ เดือนละ 20%เป็นอย่างต่ำ วิชิตพยายามประคองสติ ถามถึงความถูกต้องตามกฎหมายและที่มาของกำไรมหาศาลนั้น แต่กริดกลับยิ้มอย่างใจเย็น แล้วหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาโชว์กราฟตัวเลขที่พุ่งทะยาน พร้อมกับรูปถ่ายการไปเที่ยวต่างประเทศพักโรงแรม5 ดาวของสมาชิกคนอื่นๆ เขาพูดจาหวานล้อมด้วยจิตวิทยาที่เรียกว่าความกลัวที่จะตกขบวน เขาบอกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ และเขารู้สึกถูกชะตากับวิชิตจึงอยากช่วยจริงๆ บรรยากาศในร้านกาแฟวันนั้นมันดูอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความหวังเสียจนวิชิตเริ่มเคลิ้มตาม เขามองเห็นภาพตัวเองขับรถใหม่ เห็นลูกสาวได้เรียนโรงเรียนดีๆ เห็นเมียมีความสุขไม่ต้องคอยเก็บเศษเหรียญมานับก่อนสิ้นเดือน ความโลภในใจที่ถูกซ่อนไว้ลึกๆ เริ่มตื่นขึ้นมาบดบังความรอบคอบ กริดยื่นมือมาข้างหน้าแล้วพูดว่า พี่เชื่อใจผมไหม แค่ก้าวข้ามความกลัวนี้ไป พี่จะพบกับโลกใหม่ที่ไม่มีคำว่าขัดสนอีกเลย วิชิตนิ่งไปครู่หนึ่ง เสียงฝนข้างนอกยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในหัวของเขามันมีแต่เสียงคำว่ารวย รวย รวย ดังก้องไปหมด สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกดโอนเงินก้อนสุดท้ายในบัญชี พร้อมกับเงินที่แอบไปกู้มาจากนอกระบบเพื่อรวบรวมให้ได้ยอดขั้นต่ำตามที่กริดแนะนำ โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการก้าวเท้าลงสู่เหวที่ไร้ก้นบึง เมื่อนิ้วผอแม่มือแตะลงบนหน้าจอมือถือเพื่อยืนยันการโอนเงิน แสงสว่างจางๆจากหน้าจอมือถือสะท้อนให้เห็นดวงตาของวิชิตที่วาวโรดด้วยความหวังอันเปราะบาง โดยหารู้ไม่ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นของกริดนั้น มันคือกับดักที่ถูกวางไว้อย่างเลือดเย็นความรู้สึกหลังจากโอนเงินก้อนนั้นไป มันเหมือนกับการที่เราทิ้งตัวลงจากหน้าผา โดยหวังว่าจะมีตะข่ายมารองรับครับ วิชิตใช้ชีวิตในช่วงสัปดาห์แรกด้วยความกระวนกระวายใจ ทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันธนาคาร หัวใจของเขาจะเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก แล้วสิ่งที่เขารอคอยก็มาถึงครับ ยอดเงินปันผลก้อนแรกถูกโอนเข้ามา มันคือเงินจำนวน 5,000 บาท จากการลงทุนเพียงไม่กี่วัน นั่นคือเหยื่ออันโอชะที่นักล่าอย่างกริดโยนลงมาให้ครับ วิชิตมองตัวเลขนั้นด้วยความตื้นตัน เขาเริ่มรู้สึกว่ากริดคือผู้มีพระคุณจริงๆ เขาเริ่มใช้เงินก้อนนั้นไปซื้ออาหารดีๆมาฉลองกับครอบครัว รอยยิ้มของภรรยาในวันนั้นทำให้วิชิตย่ามใจ เขาคิดในใจว่าถ้าลงเพิ่มอีกล่ะ ถ้าเขาหาเงินมาลงได้มากกว่านี้ ชีวิตเขาก็จะเปลี่ยนไปเร็วกว่านี้ไม่ใช่หรือกริดเหมือนจะอ่านใจของวิชิตออกครับ เขาโทรมานัดวิชิตไปร่วมงานสัมมนาพิเศษที่จัดขึ้นในโรงแรมหรูใจกลางเมือง บรรยากาศในงานนั้นมันช่างน่าตื่นตาตื่นใจ มีคนนับร้อยที่แต่งตัวดูดี ทุกคนพูดคุยกันเรื่องกำไร เรื่องรถหรู เรื่องการเกษียณอายุก่อนกำหนด บนเวทีมีคนที่อ้างว่าเป็นเศรษฐีใหม่ มาแชร์ประสบการณ์ว่าพวกเขาเคยลำบากแค่ไหน และระบบนี้ช่วยชีวิตพวกเขาได้อย่างไร เสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหว ก
กลิ่นอายของความสำเร็จมันอบอวลไปทั่วห้องจนทำให้ความสงสัยที่เหลืออยู่น้อยนิดของวิชิตมันลายหายไปสิ้นกฤษเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับตบไหล่อย่างสนิทสนมแล้วกระซิบข้างหูว่าพี่เห็นไหมทุกคนในนี้ทำได้พี่ก็ทำได้แต่พี่ต้องก้าวไปอีกขั้นนะการลงทุนเองคนเดียวมันรวยช้าครับพี่ถ้าพี่อยากเป็นระดับผู้นำพี่ต้องเริ่มสร้างเครือข่ายพี่ต้องบอกต่อโอกาสนี้ให้กับคนที่พี่รักยิ่งพี่มีคนใต้สายงานมากเท่าไหร่ค่าคอมมิชชั่นและโบนัสก็จะมหาศาลจนพี่นึกไม่ถึงเลยล่ะวิชิตเริ่มลังเลครับการชวนคนอื่นมาเสี่ยงมันดูเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจแต่กฤษก็ใช้จิตวิทยาขั้นสูงเข้าข่มเขาบอกว่านี่ไม่ใช่การหลอกลวงแต่มันคือการแบ่งปันความมั่งคั่งพี่ไม่อยากให้เพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องรวยไปพร้อมกับพี่หรอกครับคำพูดนี้มันทำให้วิชิตรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำความดีเขาเริ่มมองรายชื่อในโทรศัพท์เพื่อนร่วมงานที่กำลังลำบากเพื่อนสมัยเรียนที่อยากมีรายได้เสริมหรือแม้แต่สมบัติเพื่อนสนิทที่สุดของเขาที่เพิ่งถูกเลิกจ้างในคืนนั้นเองวิชิตตัดสินใจโทรหาธนาคารเพื่อทำเรื่องกู้บ้านที่ผ่อนมาเกือบจะหมดแล้วเขาเอาบ้านเข้าจำนองเพื่อนำเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตมาลงในระบบของกฤษและเริ่มกระจายข่าวบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยความมั่นใจเต็มร้อยเขาพูดจาเหมือนกฤษไม่มีผิดเพี้ยนทั้งน้ำเสียงท่าทางและการใช้คำพูดที่ดูภูมิฐานเขาไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรสังหารที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ไปเสียแล้วสมบัติเพื่อนสนิทของเขาแสดงท่าทีระแวงและเตือนสติว่ามันดูดีเกินไปหรือเปล่าวิชิตไม่มีอะไรในโลกที่ได้เงินมาง่ายขนาดนั้นหรอกนะแต่วิชิตกลับตอบกลับไปด้วยความโมโหเขาหาว่าเพื่อนใจแคบและมองไม่เห็นโอกาสความสัมพันธ์ที่ยาวนานหลายสิบปีเริ่มสั่นคลอนเพียงเพราะตัวเลขในหน้าจอแอปพลิเคชันวิชิตถลำลึกเข้าไปทุกทีเขาทุ่มเงินเก็บของลูกสาวที่จะใช้เข้ามหาวิทยาลัยลงไปเพิ่มอีกเพราะคำสัญญาของกฤษว่ารอบนี้จะได้โบนัสพิเศษถึง3 เท่าแต่ทว่าท่ามกลางความหรูหราและการเฉลิมฉลองวิชิตไม่ได้สังเกตเลยว่ากฤษเริ่มรับโทรศัพท์ช้าลงและแววตาที่เคยมั่นใจของกฤษในบางจังหวะที่ไม่มีคนเห็นมันกลับมีความกังวลบางอย่างซ่อนอยู่และความกังวลนั้นเองที่กำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของพายุใหญ่ที่กำลังจะพัดทำลายชีวิตของทุกคนที่หลงเข้ามาหลังม่านผืนนี้บรรยากาศของความร่ำรวยที่เคยหอมหวานเริ่มกลายเป็นกลิ่นอายของความตึงเครียดที่อบอวลอยู่ในอากาศครับความมั่นใจที่วิชิตเคยมีเมื่อสัปดาห์ก่อนเริ่มสั่นคลอนเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ควรจะมีเงินโอนเข้าบัญชีตามนัดกลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่าหน้าจอโทรศัพท์ที่เขาจ้องมองจนตาแห้งผากยังคงแสดงสถานะว่ากำลังดำเนินการในกลุ่มแชทที่เคยเต็มไปด้วยคำอวยพรและรูปภาพความสำเร็จตอนนี้เริ่มมีข้อความสั้นๆถามถึงยอดเงินที่ยังไม่เข้าพ่วงมาด้วยความกังวลแต่เพียงไม่กี่วินาทีข้อความเหล่านั้นก็ถูกลบออกโดยผู้ดูแลกลุ่มพร้อมคำประกาศที่ฟังดูเข้มแข็งว่าระบบกำลังปรับปรุงฐานข้อมูลเพื่อรองรับการเติบโตที่ก้าวกระโดดขอให้สมาชิกทุกคนอยู่ในความสงบและห้ามโพสต์ข้อความที่สร้างความปั่นป่วนเด็ดขาดวิชิตพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันคงเป็นเรื่องปกติของธุรกิจขนาดใหญ่แต่ลึกๆในใจเขากลับรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆมาทวงอยู่ที่อกเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นระยะจากญาติพี่น้องที่เขาไปชักชวนมาทุกคนถามคำถามเดียวกันว่าพี่วิชิตทำไมเงินยังไม่เข้าเขาต้องฝืนยิ้มผ่านน้ำเสียงตอบกลับไปด้วยประโยคที่กฤษสอนไว้ว่าใจเย็นๆครับนี่คือช่วงที่บริษัทกำลังเปลี่ยนถ่ายระบบไปสู่ระดับโลกเงินน่ะเข้าแน่นอนเตรียมตัวรับยอดที่ใหญ่กว่าเดิมได้เลยการโกหกครั้งแล้วครั้งเล่าเริ่มทำให้เขารู้สึกขยะแขยงตัวเองแต่เขาถอยกลับไม่ได้แล้วครับเพราะเดิมพันครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เงินแต่มันคือศักดิ์ศรีและหน้าตาที่เขาแลกมาด้วยทุกอย่างที่มีในบ่ายวันนั้นกฤษโทรศัพท์กลับมาหาเขาน้ำเสียงของกฤษยังคงราบเรียบและดูเป็นมืออาชีพเหมือนเดิมกฤษบอกกับวิชิตว่าพี่วิชิตครับตอนนี้เรากำลังเจอบททดสอบเล็กน้อยจากหน่วยงานรัฐที่เข้ามาตรวจสอบเพราะเราเติบโตเร็วเกินไปแต่พี่ไม่ต้องห่วงนะผมจัดการได้หมดแล้วเพียงแต่ตอนนี้เราต้องการสภาพคล่องเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความโปร่งใสของบัญชีถ้าพี่สามารถรวบรวมยอดจากลูกทีมมาเพิ่มได้อีกสักก้อนหนึ่งผมจะขยับอันดับพี่ขึ้นเป็นระดับบริหารซึ่งจะได้สิทธิ์ในการถอนเงินออกมาก่อนใครเพื่อนพี่เข้าใจใช่ไหมว่าในยามวิกฤตคนที่อยู่รอดคือคนที่กล้าตัดสินใจและอยู่ใกล้ชิดกับศูนย์กลางอำนาจที่สุดคำพูดของกฤษมันเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจที่แห้งผากของวิชิตครับจิตวิทยาการสร้างแต้มต่อและการให้สิทธิพิเศษมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญเขาเริ่มมองเห็นทางรอดทางเดียวคือการต้องหาเงินมาเพิ่มเพื่อปลดล็อกเงินก้อนเก่า
เขาตัดสินใจโทรหาสมบัติเพื่อนสนิทที่เคยปฏิเสธเขาไปวิชิตใช้ไม่ตายสุดท้ายด้วยการแสร้งทำเป็นว่าเขากำลังจะแบ่งผลกำไรก้อนใหญ่ที่สุดให้เป็นกรณีพิเศษเพราะเห็นแก่เป็นเพื่อนเก่าเขาพูดจาหวานล้อมด้วยความโลภที่ผสมปนเปไปกับความหวาดกลัวจนในที่สุดสมบัติที่กำลังตกงานและมืด8ด้านก็ยอมใจอ่อนถอนเงินก้อนสุดท้ายที่ตั้งใจจะเก็บไว้รักษาแม่ที่ป่วยมาส่งมอบให้วิชิตขณะที่รับซองเงินจากมือเพื่อนวิชิตไม่ได้รู้สึกถึงความยินดีเลยครับมือของเขาสั่นเทาแววตาของสมบัติที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อใจมันเหมือนมีดที่กรีดลงบนใจของเขาอย่างช้าๆเขาพึมพำคำขอบคุณที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินก่อนจะรีบนำเงินก้อนนั้นโอนเข้าสู่ระบบตามที่กรีดบอกทันทีที่ปลายนิ้วกดปุ่มยืนยันเขารู้สึกเหมือนได้ต่อลมหายใจไปอีกวันหนึ่งโดยที่ไม่เฉลียวใจเลยว่าลมหายใจนั้นมันคือการดึงเอาอากาศเฮือกสุดท้ายของคนที่เชื่อใจเขามากที่สุดมาใช้และในขณะที่เขานั่งรอคอยความปาฏิหาริย์อยู่นั้นเมฆดำก้อนใหญ่ก็เริ่มตั้งเขาเหนือชีวิตของเขาบรรยากาศรอบตัวเริ่มเงียบสงัดอย่างผิดปกติเงียบจนเขาสามารถได้ยินเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัวเหมือนกลองรบที่กำลังจะพ่ายแพ้ความเงียบที่น่ากลัวที่สุดคือความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากพายุสงบลงครับแต่นี่ไม่ใช่พายุที่สงบลงเพราะทุกอย่างคลี่คลายแต่มันคือพายุที่กำลังก่อตัวเพื่อทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของวิชิตเช้าวันต่อมาแอปพลิเคชันที่วิชิตต้องเปิดดูทุก5นาทีกลับค้างอยู่ที่หน้าจอสีขาวโพลนไม่มีกราฟตัวเลขไม่มีคำยอดเงินรวมเพียงแต่มีข้อความสั้นๆที่เขียนว่าไม่สามารถติดต่อฐานข้อมูลได้เขาลองรีสตาร์ทโทรศัพท์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมใจของเขาหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มความเย็นวาบแล่นพล่านไปทั่วแผ่นหลังเขาพยายามโทรหากริดแต่คราวนี้สิ่งที่เขาได้รับกลับมามีเพียงเสียงระบบตอบรับอัตโนมัติที่บอกว่าเลขหมายนี้ยังไม่เปิดให้บริการเหงื่อการเริ่มผุดพรายเต็มใบหน้าของวิชิตแม้ในห้องจะเปิดพัดลมจนสุดแรงเขาตัดสินใจขับรถไปยังสำนักงานหรูที่กริดเคยพาไปสัมมนาแต่เมื่อไปถึงภาพที่เขาเห็นกลับทำให้เข่าแทบสุดประตูกระจกบานใหญ่ถูกปิดตายด้วยแม่กุญแจสายยูขนาดมหึมามีกระดาษแผ่นหนึ่งแปะไว้สั้นๆว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวหน้าสำนักงานเต็มไปด้วยกลุ่มคนที่ยืนออกันอยู่ด้วยใบหน้าเคร่งเครียดบางคนร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่อายใครบางคนตะโกนด่าทอสาปแช่งวิชิตเห็นเพื่อนสมาชิกที่เคยยิ้มแย้มให้กันในงานสัมมนาตอนนี้ทุกคนกลับมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวงและโกรธแค้นในจังหวะนั้นเองมีชายคนหนึ่งจำวิชิตได้เขาตะโกนขึ้นมาว่านั่นไงไอคนที่เป็นหัวหน้าทีมของกลุ่มเรามันอยู่นี่ทันใดนั้นสายตานับ10กู้ก็พุ่งตรงมาที่วิชิตเหมือนลูกศรที่อาบไปด้วยยาพิษวิชิตก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามจะอธิบายว่าเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนกันเขาเองก็สูญเสียเงินไปมหาศาลเช่นกันแต่ไม่มีใครฟังครับในสายตาของคนเหล่านั้นวิชิตคือคนชักชวนคือคนที่เอาความหวังมาขายและคือคนที่หอบเอาเงินของพวกเขาไปความโกลาหลเริ่มเกิดขึ้นเมื่อผู้คนเริ่มกรูเข้ามาหาเขาวิชิตต้องรีบวิ่งกลับไปที่รถและขับหนีออกมาด้วยความเร็วสูงหัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะระเบิดเมื่อกลับถึงบ้านความจริงที่เขาพยายามปิดบังภรรยาก็พังทลายลงภรรยาของเขานั่งรอน้อยอยู่ในห้องรับแขกพร้อมกับซองจดหมายทวงหนี้จากธนาคารเรื่องการขาดส่งค่างวดบ้านและการจำนองที่เขาลักลอบทำไปโดยไม่บอกเธอไม่ได้ร้องไห้เสียงดังแต่ดวงตาที่ว่างเปล่าของเธอมันน่ากลัวกว่าเสียงร้องไห้ใดๆเธอถามคำถามสั้นๆว่าเงินเทอมลูกอยู่ไหนวิชิตนิ่งเงียบความจุกเสียดแล่นขึ้นมาที่ลำคอจนเขาพูดอะไรไม่ออกความอัปยศและความพ่ายแพ้มันถาโถมเข้ามาพร้อมกันในคราวเดียวเขาไม่ได้เพียงแค่สูญเสียเงินแต่น่าจะสูญเสียครอบครัวและสูญเสียความเป็นคนไปด้วยในเวลาเดียวกันเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นอย่างรุนแรงไม่ใช่เสียงเคาะธรรมดาแต่มันคือการทุบด้วยความโกรธแค้นวิชิตมองผ่านช่องแมวเห็นสมบัติยืนอยู่หน้าบ้านใบหน้าของเพื่อนสนิทที่เคยใจดีบัดนี้ดูราวกับปีศาจสมบัติตะโกนเรียกชื่อวิชิตด้วยเสียงสั่นเครือบอกว่าแม่ของเขาต้องเข้าผ่าตัดด่วนและเขาต้องการเงินก้อนนั้นคืนเดี๋ยวนี้วิชิตซุดตัวลงพิงบานประตูน้ำตาที่กลั้นไว้ไหลออกมาเป็นทางเขาไม่มีเงินคืนให้ใครทั้งนั้นแม้แต่เงินจะซื้อข้าวมื้อถดไปเขาก็ยังไม่รู้จะหามาจากไหนในความมืดมิดของบ้านที่เคยอบอุ่นวิชิตเริ่มมองเห็นเพียงทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ทางเลือกที่กฤษไม่เคยบอกในงานสัมมนาทางเลือกที่จะจบสิ้นทุกความโกลาหลนี้ลงด้วยราคาที่แพงที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะจ่ายได้
เสียงทุบประตูบ้านยังคงสะท้อนก้องอยู่ในโสตประสาทของวิชิตครับทุกแรงกระแทกมันเหมือนค้อนที่ตอกย้ำความผิดพลาดของเขาลงบนฝาโลงสมบัติเพื่อนที่เคยหัวเราะและเดี่ยมกินด้วยกันมาครึ่งชีวิตบัดนี้กลายเป็นเสียงคำรามของชายที่สิ้นหวังและโกรธแค้นวิชิตนั่งกอดเข่าอยู่ในมุมมืดของห้องพระเขาไม่กล้าแม้แต่จะเปิดไฟแสงสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์ที่แบตเตอรี่กำลังจะหมดส่องให้เห็นใบหน้าของภรรยาที่อุ้มลูกสาวนั่งร้องไห้อยู่เงียบๆอีกมุมหนึ่งของบ้านบรรยากาศมันอึดอัดจนแทบจะหายใจไม่ออกความเงียบในบ้านถูกตัดสลับด้วยเสียงตะโกนด่าทอจากภายนอกที่เริ่มมีคนมาสมทบมากขึ้นเรื่อยๆในใจของวิชิตตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความกลัวตายครับแต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเขาได้ทำลายชีวิตของคนที่เขารักไปจนหมดสิ้นแล้วจิตวิทยาของคนที่ตกเป็นเหยื่อและกลายเป็นผู้ล่าโดยไม่รู้ตัวแบบเขามันซับซ้อนมากครับในตอนแรกเขาคิดว่าเขาคือผู้ช่วยชีวิตคนอื่นแต่ในวินาทีนี้เขารู้ดีว่าเขาคือเพชฌฆาตที่พาเพื่อนฝูงไปลงเหวเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่ากฤษหายไปไหนคนที่เคยบอกว่าเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวคนที่สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันในวันที่พายุมาตอนนี้กฤษอาจจะกำลังจิบไวน์ราคาแพงอยู่บนเรือยอชท์ที่ไหนสักแห่งในขณะที่วิชิตต้องมานั่งรอรับตีนแทนทุกอย่างทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนจากอีเมลที่เขาแทบไม่ได้ใช้ก็ดังขึ้นครับวิชิตรีบกดเปิดดูด้วยความหวังที่ริบหรี่มันไม่ใช่ข้อความจากกฤษแต่มันเป็นข้อความจากบุคคลนิรนามที่อ้างว่าเป็นอดีตพนักงานฝ่ายไอทีของบริษัทข้อความนั้นระบุว่าถ้าอยากรู้ว่าเงินทั้งหมดถูกถ่ายโทนไปที่ไหนและถ้าอยากรู้ว่าใครคือไอ้โม่งตัวจริงที่บงการกฤษอยู่เบื้องหลังให้ไปเจอกันที่โกดังร้างแถวชานเมืองตอนตีครึ่งวิชิตจ้องมองข้อความนั้นด้วยความลังเลมันอาจจะเป็นกับดักหรือมันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เขาจะใช้กอบกู้ชีวิตคืนมาได้เขามองไปที่เมียและลูกความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันตีกันนัวเนียไปหมดเขาจะหนีออกไปตอนนี้ได้อย่างไรในเมื่อบ้านถูกล้อมไว้หมดแล้วแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยทุกคนในบ้านนี้ก็ต้องตายไปพร้อมกับความอัปยศนี้อยู่ดีเขาตัดสินใจเขียนจดหมายสั้นๆวางไว้ข้างหัวเตียงบอกลาภรรยาและขอโทษสำหรับทุกอย่างก่อนจะค่อยๆปีนออกทางหน้าต่างห้องครัวที่เชื่อมกับกำแพงหลังบ้านอาศัยความมืดและเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้งพรางตัวหลบหนีออกมาอย่างทุลักทุเลวิชิตเดินเท้าลัดเลาะไปตามซอยเปลี่ยวหัวใจเต้นรัวด้วยความระแวงทุกเงาตะคุ่มที่เห็นเขาจินตนาการว่าเป็นเจ้าหนี้หรือตำรวจที่ตามล่าเขาความกดดันทางจิตใจทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลงมาทับทุกย่างก้าวที่เขามุ่งหน้าไปสู่โกดังร้างแห่งนั้นมันไม่ใช่แค่การตามหาเงินคืนครับแต่มันคือการดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ว่าเขายังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่บ้างโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเขาอยู่ในเงามืดของโกดังนั้นอาจจะเป็นความลับที่ดำมืดเกินกว่าที่ใจของเขาจะรับไหวและมันอาจจะเป็นนัดสุดท้ายที่เขาจะไม่มีวันได้กลับบ้านอีกเลยความมืดที่โกดังร้างริมน้ำนั้นดูหนาวเหน็บกว่าที่วิชิตคิดไว้มากครับกลิ่นอับชื้นของเชื้อราปนกับกลิ่นสนิมเหล็กมันชวนให้รู้สึกผะอืดผะอมวิชิตเดินกระเพลกเข้าไปข้างในแสงไฟจากกระบอกไฟฉายอันเล็กในมือสั่นไหวไปตามจังหวะที่ประจรที่เต้นไม่เป็นสันตถะเขาตะโกนเรียกชื่อคนที่ส่งอีเมลมาด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเสียงน้ำที่หยดลงจากหลังคารั่วๆและเสียงหนูที่วิ่งพล่านอยู่ในเงามืดบรรยากาศมันเหมือนกับว่าเขากำลังเดินเข้าไปในปากของสัตว์ร้ายที่พร้อมจะขย่ำเขาได้ทุกเมื่อทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางด้านหลังวิชิตรีบหันไปมองพร้อมกับยกกระบอกไฟฉายขึ้นส่องแสงไฟไปกระทบเข้ากับใบหน้าของชายคนหนึ่งที่ดูทรุดโทรมไม่ต่างจากเขาชายคนนั้นบอกว่าเขาชื่อชัยเคยเป็นคนดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์ให้พวกของกฤษชัยเล่าด้วยน้ำเสียงหวาดระแวงว่ากฤษเป็นแค่นกต่อหรือหุ่นเชิดที่ถูกจ้างมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือเท่านั้นเงินนับพันล้านที่ถูกดูดจากบัญชีของชาวบ้านไม่ได้อยู่ที่กฤษแต่มันถูกแปลงเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลและส่งต่อไปยังบัญชีลับในต่างประเทศที่ควบคุมโดยกลุ่มอิทธิพลที่ใหญ่กว่านั้น
ชัยยื่นแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งให้วิชิตแล้วบอกว่าในนี้มีหลักฐานการโอนเงินและรายชื่อบัญชีม้าทั้งหมดรวมถึงหลักฐานที่โยงไปถึงบิ๊กบอสตัวจริงที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีหน้ามีตาในสังคมชัยบอกว่าเขาต้องการจะล้างแค้นเพราะน้องสาวของเขาก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่จบชีวิตตัวเองเพราะแชร์ชุดนี้แต่เขาก็กลัวเกินกว่าจะไปแจ้งความเองเขาจึงเลือกวิชิตเพราะรู้ว่าวิชิตไม่มีอะไรจะเสียแล้วการเปิดเผยข้อมูลนี้คือทางเดียวที่จะทำให้เกมนี้จบลงแต่ข้อแรกเปลี่ยนคือวิชิตต้องเป็นคนออกหน้าแฉเรื่องนี้ทั้งหมดในขณะที่วิชิตกำลังรับแฟลชไดรฟ์มาด้วยมือที่สั่นเทาจู่ๆแสงไฟหน้ารถยนต์หลายคันก็สาดส่องเข้ามาในโกดังจนสว่างจ้าเสียงเบรกดังสนั่นตามมาด้วยเสียงปิดประตูรถหลายบานวิชิตกับชัยมองหน้ากันด้วยความตกใจสุดขีดพวกมันมาแล้วครับชายชุดดำหลายคนเดินลงมาจากรถพร้อมกับอาวุธในมือหนึ่งในนั้นคือกฤษคนเดิมที่วิชิตเคยเคารพรักแต่คราวนี้กฤษไม่ได้ใส่ชุดสูทหรูหราเขาอยู่ในชุดลำลองที่ดูธรรมัดทะแมงและที่สำคัญคือในมือของเขาถือปืนพกกระบอกหนึ่งเล็งตรงมาที่วิชิตกฤษยิ้มที่มุมปากเป็นรอยยิ้มแบบเดียวกับที่เขาใช้หวานล้อมวิชิตในร้านกาแฟวันแรกแต่คราวนี้มันเป็นรอยยิ้มของมัจจุราชกฤษพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพี่วิชิตพี่น่าจะอยู่บ้านรอรับชะตากรรมดีๆนะไม่น่าดิ้นรนออกมาให้เหนื่อยเลยพี่คิดว่าพี่จะล้มกระดานนี้ได้จริงๆเหรอพี่มันก็แค่บันไดให้พวกผมเหยียบขึ้นไปรวยเท่านั้นแหละเมื่อหมดประโยชน์แล้วบันไดที่ผุพังแบบพี่ก็ต้องถูกเผาทิ้งกฤษสั่งให้ชายชุดดำคุมตัววิชิตและชัยไว้บรรยากาศในโกดังตอนนี้มันเต็มไปด้วยความตายที่คืบเข้ามาใกล้ทุกทีวิชิตรู้สึกถึงความเยือกเย็นของปากกระบอกปืนที่จ่ออยู่ที่ขมับความกลัวที่เคยมีกลับกลายเป็นความนิ่งสงบอย่างน่าประหลาดใจเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการรวยทางลัดที่เขาวาดฝันไว้สุดท้ายมันก็นำพาเขามาสู่นัดที่เขาถูกนัดมาให้ตายจริงๆเขาแอบกำแฟลชไดรฟ์ในมือไว้แน่นความหวังจะเปิดโปงความจริงเริ่มริบหรี่ลงแต่ไฟแห่งความแค้นในใจเขากลับลุกโชนขึ้นมาแทนในวินาทีที่กฤษกำลังจะเหนี่ยวไกเสียงระเบิดดังขึ้นจากข้างนอกโกดังพร้อมกับการปรากฏตัวของใครบางคนที่วิชิตไม่คาดคิดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใครบางคนที่กำลังจะเปลี่ยนเกมแห่งความตายนี้ไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดถึงท่ามกลางแสงไฟหน้ารถที่สาดส่องและควันปืนที่ยังกรุ่นอยู่ในอากาศเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อครู่นี้ไม่ได้มาจากระเบิดสังหารหรอกครับแต่มันคือถังแก๊สหน้ารถกระบะคันเก่าที่พุ่งชนเข้ากับกำแพงสังกะสีของโกดังอย่างจงใจแรงกระแทกและเสียงที่ดังกึกก้องทำให้ชายชุดดำและกฤษต้องชะงักไปชั่วขณะและในจังหวะที่ฝุ่นควันตลบอบอวนนั่นเองกลุ่มคนที่วิชิตคาดไม่ถึงก็ปรากฏตัวขึ้นพวกเขามือเปล่าครับบางคนถือแป๊บเหล็กบางคนถือไม้เบสบอลพวกเขาคือเหล่าเหยื่อที่วิชิตเคยชักชวนมานั่นเองนำโดยสมบัติเพื่อนสนิทที่วิชิตเพิ่งหักหลังมาหมาดๆสมบัติไม่ได้ตามมาเพื่อฆ่าวิชิตในตอนแรกหรอกครับแต่เขาตามมาเพราะความแค้นที่มันสุกงอมและเขากับเหยื่อคนอื่นๆได้แอบสะกดรอยตามรถของชายชุดดำมาจนถึงที่นี่เสียงตะโกนด่าทอด้วยความอัดอั้นตันใจดังระงมไปทั่วโกดังร้างความโกรธแค้นของคนที่ไม่มีอะไรจะเสียมันน่ากลัวกว่ากระบอกปืนในมือกฤษซะอีกครับสถานการณ์พลิกผันกลายเป็นความโกลาหลในพริบตาชายชุดดำเริ่มสาดกระสุนใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแต่ความมืดและควันที่ปกคลุมทำให้เป้าหมายคลาดเคลื่อนกลุ่มเหยื่อที่คลุ้มคลั่งพุ่งเข้าใส่ชายชุดดำเหมือนคลื่นมนุษย์วิชิตอาศัยจังหวะนี้เองคว้ามือของชัยที่กำลังซุดตัวอยู่บนพื้นแล้วพากันวิ่งหนีออกไปทางประตูหลังที่เชื่อมกับป่าละเมาะข้างริมน้ำเสียงปืนและเสียงกรีดร้องที่ดังไล่หลังมามันเสียดแทงเข้าไปในขั้วหัวใจของวิชิตเขาไม่รู้ว่าสมบัติจะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าจะมีคนตายเพิ่มอีกกี่คนเพราะความโลภที่เขาเริ่มไว้วิชิตพยายามหอบหายใจเอาอากาศที่ปนไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและน้ำฝนเข้าไปในปอดเขาต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ไม่ใช่เพื่อความขลาดเขลาแต่เพื่อแฟลชไดรฟ์ที่กำไว้แน่นจนเจ็บมือชัยที่วิ่งตามมาเริ่มหมดแรงเขาบอกให้วิชิตหนีไปคนเดียวเพราะเขาถูกกระสุนถากที่ต้นขาจนก้าวไม่ออกวิชิตมองเพื่อนร่วมชะตากรรมด้วยความสับสน
ความเห็นแก่ตัวที่เคยขับเคลื่อนชีวิตเขาพยายามบอกให้เขาทิ้งชัยไว้แล้วหนีไปแต่แววตาที่สิ้นหวังของชัยมันย้ำเตือนถึงความผิดบาปที่เขาเคยทำไว้กับคนอื่นสุดท้ายวิชิตตัดสินใจพยุงชัยหลบเข้าไปซ่อนตัวในพงหญ้ารกชัดเขามองเห็นแสงไฟจากไฟฉายของพวกชายชุดดำที่เริ่มกระจายกำลังกันออกมาล่าตัวเขาในป่าความกดดันทางจิตวิทยามันสูงพุ่งปรี๊ดจนเขาอยากจะยอมแพ้แล้วเดินออกไปให้จบแต่ในจังหวะนั้นเองเขานึกถึงใบหน้าของลูกสาวนึกถึงบ้านที่กำลังจะถูกยึดและนึกถึงคำพูดสุดท้ายของกฤษที่บอกว่าเขาเป็นแค่บันไดที่ผุพังความโกรธแค้นที่ถูกหักหลังและถูกเหยียดหยามมันกลายเป็นพลังเฮือกสุดท้ายที่ทำให้เขากัดฟันสู้ต่อเขาพยายามเปิดโทรศัพท์ที่แบตเตอรี่เหลือเพียงกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อหาทางส่งพิกัดหรือข้อมูลบางอย่างออกไปแต่สัญญาณในป่านี้กลับขาดหายไปอย่างน่าหายใจวิชิตนั่งอยู่ท่ามกลางเสียงแมลงและเสียงฝีเท้าที่คืบเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มตระหนักว่ากฤษไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดแต่คือระบบที่กฤษรับใช้ต่างหากระบบที่พร้อมจะลบชื่อใครก็ได้ทิ้งเหมือนลบไฟล์ขยะในคอมพิวเตอร์และในขณะที่แสงไฟฉายดวงหนึ่งกวาดมาใกล้จุดที่เขาซ่อนตัวอยู่นั้นวิชิตก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าเขาพอดีพร้อมกับเสียงขึ้นลำกลองปืนที่เบาแต่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินมาในชีวิตความตายอาจจะเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ล้มละลายทุกอย่างครับแต่วิชิตกลับไม่ได้ถูกยิงในวินาทีนั้นชายชุดดำที่ยืนอยู่เหนือหัวเขาถูกใครบางคนฟาดด้วยท่อนไม้จากทางด้านหลังจนล้มคว่ำลงไปและคนที่ช่วยเขาไว้ก็คือสมบัตินั่นเองสมบัติมีรอยเลือดเปรอะเต็มเสื้อผ้าใบหน้ามีแผลแตกและบวมช้ำเขามองวิชิตด้วยสายตาที่เจ็บปวดเกินกว่าจะพรรณนาสมบัติไม่ได้พูดอะไรสักคำเขาเพียงแค่พยุงวิชิตให้ลุกขึ้นแล้วชี้ไปทางลำน้ำที่มีเรือพายลำเล็กๆจอดซ่อนอยู่สมบัติช่วยเขาเพราะความเป็นเพื่อนที่หลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิดหรือช่วยเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ไปเพื่อชดใช้กรรมอันนี้วิชิตก็ไม่อาจรู้ได้ครับวิชิตและชัยก้าวลงเรือลำนั้นโดยมีสมบัติคอยคุ้มกันอยู่ข้างหลังก่อนที่เรือจะออกแรงพายหนีไปสมบัติตะโกนไล่หลังมาด้วยเสียงสั่นเครือว่าเอาเงินคืนมาให้ได้นะวิชิตถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมาให้พวกกูเห็นหน้าอีกเรือพายลำเล็กๆค่อยๆล่องไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากทิ้งเบื้องหลังที่เป็นกองไฟและเสียงไซเรนรถตำรวจที่เพิ่งมาถึงวิชิตหันกลับไปมองเห็นเปลวเพลิงที่กำลังเผาไหม้โกดังร้างมันเหมือนกับว่าความลับและหลักฐานบางอย่างได้มอดไหม้ไปกับกองเพลิงนั้นแล้วเมื่อฟ้าสางวิชิตและชัยมาขึ้นฝั่งที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในเขตจังหวัดใกล้เคียงพวกเขาดูไม่ต่างจากขอทานที่สิ้นไร้ไม้ตอกชัยขอแยกตัวไปรักษาแผลและกบดานเงียบๆโดยทิ้งแฟลชไดรฟ์ไว้กับวิชิตและบอกว่าให้ไปหานักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อนพพลซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการขุดคุ้ยคดีทุจริตระดับชาติวิชิตใช้เงินก้อนสุดท้ายที่แอบซ่อนอยู่ในรองเท้าจ้างรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปส่งที่สถานีขนส่งและเดินทางเข้าสู่กรุงเทพอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มาในฐานะนักลงทุนผู้รุ่งโรจน์แต่มาในฐานะพยานที่กุมความลับที่อาจทำให้แผ่นดินสะเทือนเขาแอบเข้าไปในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เล็กๆเพื่อเปิดดูข้อมูลในแฟลชไดรฟ์อย่างละเอียดและนั่นคือตอนที่เขาต้องตะลึงจนแทบหยุดหายใจครับรายชื่อที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอไม่ใช่แค่ชื่อนักการเมืองท้องถิ่นอย่างที่ชัยบอกแต่มันมีชื่อของนายธนาคารชื่อดังและที่น่าตกใจที่สุดคือมีชื่อของมูลนิธิการกุศลรายใหญ่ที่วิชิตเคยบริจาคเงินให้บ่อยๆเป็นตัวกลางในการฟอกเงินก้อนนี้โครงสร้างของมันซับซ้อนและโยงใยไปถึงผู้มีอำนาจในระดับที่กฎหมายอาจจะเอื้อมไม่ถึงความโดดเดี่ยวเริ่มกัดกินใจวิชิตอีกครั้งครับเขาจะสู้กับคนพวกนี้ได้อย่างไรในขณะที่เขากำลังคิดหาทางออกอยู่นั้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เด้งข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นข่าวเด่นประจำวันภาพที่โชว์อยู่คือบ้านของวิชิตที่ถูกไฟไหม้วอดวายทั้งหลังข่าวบอกว่าเป็นการวางเพลิงและพบศพหญิงสาว1 รายกับเด็กหญิง1 รายอยู่ในกองเพลิงนั้นด้วยวิชิตนิ่งงันไปเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเลือดในกายเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งเขารู้ทันทีว่านี่คือสารเตือนจากบิ๊กบอสพวกมันไม่ได้ต้องการแค่ชีวิตเขาแต่มันต้องการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเหลืออยู่เพื่อไม่ให้เขากล้าปริปากพูดความโกรธแค้นที่สะสมมามันเปลี่ยนรูปกลายเป็นความบ้าคลั่งครับวิชิตไม่ได้ร้องไห้แต่เขากลับยิ้มออกมาอย่างน่าสยดสยอง
ในเมื่อชีวิตเขาไม่มีอะไรให้เสียอีกต่อไปแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวตาย เขาต่อสายตรงหานพพลมะขาวคนนั้นด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบผิดปกติ และบอกว่าเขามีข้อมูลนัดสุดท้ายที่จะพาทุกคนไปตายพร้อมกัน แต่ในขณะที่เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น เขาก็สังเกตเห็นชายหนุ่มใส่เสื้อฮูดดี้สีดำนั่งอยู่โต๊ะถัดไป และชายคนนั้นกำลังถือโทรศัพท์มือถือที่เหมือนกำลังบันทึกภาพเขาอยู่ตลอดเวลา วิชิตรู้ตัวแล้วว่าเกมล่าชีวิตครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น และครั้งนี้จะไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ความรู้สึกของการไม่มีอะไรจะเสีย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมเคยคิดไว้หรอกครับ แต่มันกลับเป็นความนิ่งที่เย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งที่เกาะกินไปถึงขั้วหัวใจ วิชิตนั่งจ้องชายในเสื้อหมวกคลุมสีดำที่โต๊ะข้างๆผ่านเงาสะท้อนของหน้าจอคอมพิวเตอร์เขารู้ดีว่าความตายกำลังนั่งห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวแต่ในนาทีนี้ความโกรธแค้นมันมีพลังมากกว่าความกลัวเขาไม่ได้หลบตาแต่กลับหันไปจ้องหน้าชายคนนั้นตรงๆพร้อมกับกำอุปกรณ์เก็บข้อมูลขนาดเล็กในกระเป๋าไว้แน่นราวกับว่ามันคือระเบิดเวลาที่เขาสัญญาว่าจะระเบิดไปพร้อมกับพวกมันนพพลนักข่าวหนุ่มใหญ่เดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทางเร่งรีบเขาดูเคร่งเครียดกว่าที่เห็นในหน้าจอโทรทัศน์หลายเท่านพพลกระซิบบอกวิชิตให้รีบออกไปจากที่นี่เพราะสัญญาณโทรศัพท์ที่วิชิตใช้ติดต่อไปนั้นถูกดักฟังเรียบร้อยแล้วทั้งคู่รีบแทรกตัวออกไปทางประตูหลังร้านทะลุเข้าสู่ตลาดสดที่กำลังคึกคักไปด้วยผู้คนกลิ่นคาวปลาและเสียงตะโกนขายของช่วยพรางตัวพวกเขาได้ชั่วคราวนพพลบอกกับวิชิตว่าข้อมูลที่เขามีมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือโครงข่ายอาชญากรรมที่อย่างรากลึกเกินกว่าที่ตำรวจธรรมดาจะจัดการได้บิ๊กบอสที่วิชิตหวาดกลัวแท้จริงแล้วคือคนที่คนทั้งประเทศยกย่องว่าเป็นนักบุญและนั่นคือเหตุผลที่ทำไมบ้านของวิชิตถึงถูกเผาเพราะพวกมันต้องการลบพยานที่เห็นกระบวนการฟอกเงินทั้งหมดวิชิตถามด้วยเสียงสั่นเครือว่าแล้วผมต้องทำยังไงลูกเมียผมตายไปแล้วผมจะเหลืออะไรอีกนพพลจับไหล่วิชิตแน่นแล้วบอกว่าพี่ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อดูพวกมันล่มสลายข้อมูลในมือพี่คือดาบที่จะฟันคอพวกมันพวกตัวแต่เราจะส่งให้นักข่าวทั่วไปไม่ได้เราต้องกระจายมันออกไปสู่สาธารณะโดยตรงพร้อมกันทั่วประเทศในวินาทีที่พวกมันกำลังจะจัดงานการกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคืนนี้บรรยากาศในตลาดเริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อวิชิตสังเกตเห็นชายชุดดำหลายคนเริ่มกระจายกำลังปิดล้อมทางออกทุกด้านพวกมันไม่ได้มาเพื่อจับกุมแต่มาเพื่อปิดปากวิชิตตัดสินใจทำในสิ่งที่นพพลคาดไม่ถึงเขาบอกให้นพพลเอาอุปกรณ์เก็บข้อมูลชุดสำรองไปและตัวเขาเองจะเป็นคนล่อพวกมันไปอีกทางวิชิตวิ่งฝ่าฝูงคนออกไปทางลานจอดรถตะโกนเรียกชื่อกริชสุดเสียงเหมือนคนคลุ้มคลั่งชายชุดดำพุ่งเป้าไปที่เขาทันทีการไล่ล่ากลางกรุงเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางสายตาฝูงชนวิชิตวิ่งหนีเข้าไปในอาคารจอดรถที่กำลังก่อสร้างเขาปีนขึ้นไปบนชั้นที่สูงที่สุดลมแรงปะทะใบหน้าพาเอากลิ่นฝนและควันรถโชยมาเขาไม่มีทางหนีอีกแล้วครับกริชเดินออกมาจากเงามืดพร้อมกับปืนที่ติดท่อเก็บเสียงรอยยิ้มที่เคยดูดีบัดนี้ดูบิดเบี้ยวด้วยความโกรธกริชพูดขึ้นว่าพี่วิชิตพี่มันรั้นเกินไปจริงๆถ้าพี่ตายไปตั้งแต่วันนั้นเรื่องมันก็จบง่ายกว่านี้เยอะวิชิตยืนอยู่ที่ขอบตึกมองลงไปข้างล่างที่เห็นแสงไฟจากรถยนต์วิ่งสวนกันเหมือนเส้นเลือดที่ไหลเวียนในเมืองใหญ่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดปุ่มเริ่มถ่ายทอดสดกริชชะงักไปครู่หนึ่งวิชิตยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่ากริชมึงจำได้ไหมที่มึงบอกว่าเงินมันทำงานแทนเราวันนี้กูจะแสดงให้ดูว่าความจริงมันทำงานเร็วกว่าเงินของมึงเยอะผู้คนนับหมื่นที่ติดตามข่าวเริ่มหลั่งไหลเข้ามาดูการถ่ายทอดสดนั้นวิชิตเริ่มตะโกนชื่อของบิ๊กบอสและเลขบัญชีลับออกมาทีละตัวพร้อมกับภาพหลักฐานที่เขาถือไว้ในมือกริชลั่นไกปืนทันทีกระสุนเจาะเข้าที่ไหล่ของวิชิตจนเขาล้มลงแต่โทรศัพท์ยังคงตั้งอยู่บนแท่นปูนและทำหน้าที่ของมันต่อไปอย่างซื่อสัตย์ทิ้งปมให้คนทั้งประเทศตกตะลึงกับสิ่งที่กำลังถูกเปิดเผยหลังม่านนี้เสียงปืนนัดที่2ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันบนยอดตึกร้างแต่มันไม่ใช่กระสุนที่ปลิดชีวิตวิชิตครับกองกระแทกจากกระสุนนัดแรกทำให้เขาล้มลงก็จริงแต่ในเสี้ยววินาทีนั่นเอง
กองกำลังพิเศษที่นพพลประสานงานไว้ได้บุกเข้ามาถึงพื้นที่กฤษถูกรวบตัวลงกับพื้นในขณะที่เขากำลังจะเหนี่ยวไกสังหารวิชิตภาพการถ่ายทอดสดที่ยังคงดำเนินอยู่นั้นได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่คนทั้งประเทศร่วมเป็นพยานวิชิตนอนหงายมองท้องฟ้าที่มืดมิดเห็นหยดน้ำที่ตกลงมาล้างคราบเลือดบนใบหน้าเขารู้สึกเบาอย่างประหลาดราวกับว่าภาระที่แบกไว้มาตลอดชีวิตได้หลุดลอยไปพร้อมกับความลับเหล่านั้นบทสรุปของกระจกแห่งกรรมเริ่มทำงานอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหุ้นของบริษัทในเครือของผู้มีอิทธิพลเหล่านั้นร่วงดิ่งพินาศเงินนับหมื่นล้านที่เคยถูกฟอกอย่างสะอาดสะอ้านถูกอายัดไว้ทั้งหมดบิ๊กบอสที่เคยนั่งอยู่บนหอคอยงาช้างถูกรวบตัวกลางงานเลี้ยงการกุศลท่ามกลางแสงแฟลชของนักข่าวที่ครั้งหนึ่งเคยอวยไส้แตกแต่คราวนี้พวกเขากลับรุมล้อมเพื่อบันทึกภาพความล่มสลายกฤษและพวกพ้องต้องเผชิญกับโทษจำคุกตลอดชีวิตและที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนพวกนี้คือการถูกยึดทรัพย์สินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเขาเคยใช้ล่อลวงผู้อื่นพวกเขาจบลงในห้องขังแคบๆที่ไม่มีแม้แต่นาฬิกาหรูสักเรือนไว้ดูเวลาสำหรับวิชิตทางรอดของเขาไม่ใช่เรื่องของตัวเงินอีกต่อไปครับแม้เขาจะรอดชีวิตจากบาดแผลทางกายแต่วิญญาณของเขากลับแหลกสลายจนไม่อาจซ่อมแซมได้เขาต้องใช้เวลาที่เหลือในคุกเพื่อรับโทษฐานเป็นตัวการในการชักชวนและช่อโกงประชาชนแต่นั่นคือคุกที่เขาเต็มใจอยู่เพื่อแลกกับการได้เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงเขาใช้เวลาในแต่ละวันนั่งสมาธิและเขียนจดหมายขอโทษไปยังเหยื่อทุกคนเท่าที่เขาจำชื่อได้กระจกแห่งกรรมสะท้อนให้เขาเห็นว่าความโลภที่เขาคิดว่าจะช่วยครอบครัวแท้จริงแล้วมันคือมีดที่เขาเป็นคนลับให้คมเพื่อมาเชือดคอคนที่เขารักที่สุดเองกับมือทุกบาทที่เขาเคยได้จากน้ำตาคนอื่นมันถูกจ่ายคืนด้วยชีวิตของลูกเมียเขาไปหมดสิ้นแล้วในตอนท้ายของเรื่องราวนี้เราจะเห็นว่าเหยื่อหลายคนเริ่มตั้งตัวได้ใหม่จากเงินเยียวยาที่ถูกยึดคืนมาสมบัติได้รับเงินส่วนของเขาคืนทันเวลาที่จะรักษาแม่แต่เขาก็ไม่เคยไปเยี่ยมวิชิตที่คุกเลยแม้แต่ครั้งเดียวความเชื่อใจที่พังทลายไปแล้วมันไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาใหม่ได้ด้วยเงินตรานี่คือบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดครับความรวยทางลัดไม่มีอยู่จริงมีเพียงทางลัดไปสู่ความพินาศที่ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบที่อาบไปด้วยยาพิษเท่านั้นใครที่กำลังมองหาความมั่นคงด้วยการเหยียบย่ำบนความหวังของคนอื่นโปรดจำเรื่องของวิชิตไว้เป็นอุทาหรณ์ความจริงที่แสนเจ็บปวดนี้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วครับและเมื่อม่านสีเทาผืนนี้ปิดลงเราหวังว่าแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาจะช่วยเตือนใจให้คุณไม่หลงไปกับเงาลวงตาของความโลภอีกต่อไปเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีแต่คือความสะอาดบริสุทธิ์ของใจเราเองขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาจนจบเรื่องราวนี้เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านพบกันใหม่ตอนหน้ากับช่องหลังม่านสีเทาสวัสดีครับ